สวัสดีครับคนครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนชื่อพายุมูจิแกกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นรายการถือว่าผมไม่ได้แค่อัดวิดีโออย่างเดียวครับคือผมคิดเรื่องอยากพูดได้หลายอย่างครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องพายุมูจิแกดีกว่าครับโอ้โหพายุมูจิแกถือเครื่องวีซะด้วยเล่นเกมอยู่เดี๋ยวก่อนก็วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะมาเปลี่ยนพายุมูจิแกซึ่งผมก็เขียนไปแล้วว่า18บวกบางคนอาจจะสับสนเป็นบวก18นะฮะ18บวกต่างหากครับโอเคอายุแกก็ยังไม่ถึง18เลยโอเควันนี้เราจะมาเปลี่ยนชื่อพายุมูจิแกกันครับขั้นแรกชื่อที่1ชื่อนี้แหละคนชื่อนี้คนอาจจะพูดผิดบ่อยกูจิแมพายุคำหยาบครับก็ต้องคำหยาบอยู่แล้วเด็กแค่พยางค์ที่แม่แกจีมูแค่พยางค์ที่1ก็คำหยาบแล้วครับโอ้โหกูจิแม่จิกูโอ้โหนี่โอ้โหนี่ก็พูดเลยจริงๆมันต้องคำหยาบอยู่แล้วอ่ะโอเคมาพูดเปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองเอาแล้วชื่อที่2นะชื่อที่2มูกีแจนะมั้งมูกีแจกีมูอ่ะงั้นก็เป็นจูกีแมกีจูอันนี้ต่อไปที่ผมจะพูดนี่แรงนิดนึงนะครับกูมีแกมีกูโอ้อันนี้แรงมากโคตรโหดเลยอายุแกก็ยังไม่เยอะปูนไม่เบิก18เลยก็ว่ามันเป็นชื่อพายุครับก็มันก็ไม่ค่อยแรงชื่อไอ้คำหยาบพวกนี้มันก็ไม่ค่อยแรงมากแต่ก็อย่าไปพูดดีกว่าครับติดปากเนี่ยจะบ้าตายเล่นเกมซะด้วยจะบ้าตายนายบ้าตายสุดๆอ่ะนายคิดชื่อเปลี่ยนของพายุมูจิแกให้หน่อยโอเคพายุมูจิแกก็คือพายุลูกีแจพายุลูกีแจลูซิเฟอร์ลิโอเยอะจังเลยกำลังเล่นมาริโออย่าว่าง่ายๆเดี๋ยวฉันจะไปลุยจี้พี่ใหญ่เหรอใช่เดี๋ยวฉันจะไปเฮลโลทำไมแม่รับใช่นั่นมันจริงจังละเฮลโลทำไมไม่รับสายเนี่ยเล่นเกมจะอยู่เนี่ยโอ้ซูเปอร์ลุยจิก็เลยสิกำลังเล่นเกมอยู่พายุมูจิเกะกำลังจะมาถล่มเกมโอเคก็พายุมูจิแกก็ถือว่าเปลี่ยนชื่อได้หลายชื่อครับแล้วถ้าคุณอยากจะรู้ว่าชื่อถ้าคุณอยากเปลี่ยนชื่อมูจิแกด้วยตัวเองก็สามารถเปลี่ยนชื่อแล้วมาคอมเมนต์กันกับพวกเราได้นะเผื่อจะไม่ตรงกันแล้วจะเป็นอะไรไม่รู้แหละนะโอ้ตายเกมโอเวอร์ไม่เกมอีกชื่อนึงก็จะเป็นจูมีแกมาจูกีแมแจกีมูจูมีแกแจมีกูแรงแล้วครับก็ถือว่าแรงนะแรงคือแรงโคตรและอีสำคัญโอ้โหกาแล็กซี่ลุยจี้ยังครับไม่เห็นรูปสักนิดเดียวจบ